มอเตอร์ไว้มีไว้เอาไว้มอเตอร์นะไม่ต้องเอาไปเลยมาเปลี่ยนน้ำใช่ครับใช่ครับนี่เลยไหนเดี๋ยวนี่นะนี่ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้ไม่ได้ยืนตรงนี้นะไปเมื่อไปก็ขอได้ได้นะได้นะไปหยุดได้นะไปทางไหนไปทางนี้อ่ะนี่ถือกล้องให้พี่ถ่ายกำลังขึ้นนะครับเดี๋ยวไปวันนั้นนะครับผมช้าค่อยจำเลยนะครับทำงานนะครับช้านะครับเดี๋ยวนี้ช้าจำเลยแล้วช้าค่อยโอเคเดินทางหน้าเลยโอ้สวยมากเลยสวยมากใช่นะครับเดี๋ยวพันนิดหน่อยกับขาขึ้นลงบอลเลยตอนนี้เล่นได้ฮะเล่นได้สูงมากนะใช่นะฮะเจ็บเท้านะครับระวังนะครับระวังตีช้าแล้วนะชอบไหมนะขึ้นเลยตีช้าได้นะครับเป็นตัวใจมีทั้งน้ำจืดมีทั้งทะเลนะครับด้านนี้นะครับขอบคุณมากครับที่เมืองมาลินนะเดี๋ยวเราโอเคนะครับรถตัวนี้จะเป็นที่อาบน้ำได้นะตัวนี้เป็นน้ำได้แล้วน้ำได้นะครับสวยนะครับธรรมชาติน้ำตกนะครับผมช้าHello you happy birthdayไม่ได้นะครับเล่นนะครับเราค่อยๆนะครับโอเคยืนบุกนับตัวนะครับเชื่อใจนะครับโยนช้าเลยครับเล่นกันเลยครับผมเจอกันเลยไม่ได้ใช่ไหมดีครับเราได้ไหมไปมีได้ไงล่ะฮะมีได้ไงเฮ้ยกุ้งไหมอ่ะกุ้งแบบปลาน่าจะไม่รู้น่าจะมีนะมีตัวเล่นนี้
အဲ့ဒါမှဘာသာရေးဆိုတော့အဲ့ဒါဘာသာရတာသူအဲ့ဒါသူအဲ့ဒါအဲ့ဒါOne, two, three, yo! Very nice. Vamos. Ở đây nằm lâuนะครับนำเราสั้นๆในพันหน้านำเล่นได้นะครับเป็นที่กว้างนะครับสูงก็นำเหลี่ยมมากเลยครับหัวสวยนะครับผมอันนี้บัตรที่ยกประเทศไทยนะครับผมอันนี้เรียกว่าโจ๊กเยตพอนะครับมิงลาบะครับเนี่ยเราโจสุวาระสวยเราคิดว่าลงงานบะครับเนี่ยท่านนายก็ชี้ได้แต่เราเนี่ยแบบหลายอย่างเล่นบ้านในบ้านสวยจ้าจนเราที่ไปโจญาบะครับเนี่ยดาวยินก็เพียบอะไรกันเนี่ยที่เราจ้างเนี่ยดาวยินก็เพียบอะไรกันเนี่ยที่ดูดีมากกันเนี่ยหลายอย่างเราแต่เนี่ยเราใช้แต่พวกเราโจสุวาระกันเนี่ยช้าๆนะครับช้าๆค่อยๆslowly, man, slowly. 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 พวกเราเดินทางอีกนิดนะครับเส้นทางไกลนะครับผมเอาเชิญฮาลาเลยครับผมเอาเป็นยังไงรู้สึกสนุกไหมสนุกมากใช่ไหมครับน้ำใสครับอากาศเย็นสบายอากาศเย็นสบายเหมือนน้ำแข็งใช่ไหมครับผมดูมุมกล้องยังมุมกล้องนี้นะฮะที่นี่ประเทศพม่านะครับเมืองมะลินะฮะกับบรรยากาศแบบนี้นะฮะหายากนะฮะกับการเช่าเรือสปีดโบ๊ทมาแล้วก็มาเที่ยวเกาะน้ำตกทะเลแบบนี้ฮะนะครับมันแปลกตรงที่ว่ามันจะไหลลงจากภูเขาแล้วก็ลงมาสู่ทะเลแบบนี้นะฮะดูมุมกล้องครับที่ติดตามชมครับคุณดิโจทย์ทะเลชนะครับแล้วกดติดตามนะครับ